วิบวับรัสเซียประกาศสงครามนาโต้ให้พลเมืองหลบภัยเป็นไปตามคาดนับตั้งแต่ผลเลือกตั้งประธานาธิบดีวลาดิมีร์ ปูตินชนะท่วมท้นเป็นผู้นำรัสเซียต่ออีก 6 ปี และทันทีที่ผู้นำฝรั่งเศสประกาศอย่างเป็นทางการส่งทหารเข้ารุกรานอดีตชาวยูเครนแยกเอกราชนาทีนั้นจุดเริ่มต้นสงครามโลกครั้งที่ 3ก็เริ่มต้นที่ยุโรปทันทีตามคำเตือนของผู้นำรัสเซียมาก่อนหน้าดมิตรีเปสคอฟโฆษกผู้นำรัสเซียประกาศอย่างเป็นทางการว่าฝรั่งเศสได้นำนาโต้เข้าสู่สงครามดังนั้นปฏิบัติการพิเศษทางทหารของรัสเซียจึงยุติและเปลี่ยนเป็นการประกาศสงครามนับแต่บัดนี้รัฐบาลรัสเซียแจ้งให้ประชาชนเข้าใจว่าประเทศได้เข้าสู่ภาวะสงครามแล้วสั่งกองทัพให้ทิ้งระเบิดทุกชนิดทำลายทหารฝรั่งเศสและต่างชาติที่อยู่ในยูเครนทำปุ๋ยให้หมดนับเป็นจุดเริ่มสงครามโลกครั้งที่ 3อย่างเป็นทางการโดยมีมูลเหตุจากคำประกาศของฝรั่งเศสชองฟรองซัวราแตนผู้บัญชาการกองพันนอร์มองดีของฝรั่งเศสแคนาดาถูกโดรนรัสเซียทำปุ๋ยในขณะที่เขานำทหารฝ่ายนาโต้พยายามบุกเข้าไปในดินแดนรัสเซียแต่ทั้งหมดหายวับเขารับราชการกองทัพเป็นผู้บังคับการกองพันนอร์มองดีของทหารฝ่ายนาโต้ในยูเครนเป็นหนึ่งในกองพันที่ใหญ่และทรงพลังที่สุดโดยแคนาดาได้ยืนยันการเป็นปุ๋ยของเขาเช่นกันช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมากองทัพรัสเซียได้ประกาศใช้โดรนและทิ้งระเบิดระเหยทหารฝรั่งเศสไปกว่า350นายทหารยูเครนราว 2,000 นายพร้อมรถถังรถหุ้มเกราะอาวุธหนักเกลื่อนที่ชายแดนแคว้นคาร์คอฟและซูมีพลเอกเซอร์เกย์ ชอยกูรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียประกาศว่านับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 เป็นต้นมาได้ทำปุ๋ยทหารฝ่ายนาโต้ไปแล้ว 71,000 นายเมื่อรวมยอดเดิมสิ้นปี 2566 ที่ผ่านมา 440,000 นายสะสมรวม 511,000 นายสอดคล้องกับอดีตผู้บัญชาการกองทัพโปแลนด์ที่เพิ่งหมดวาระที่ประกาศว่าทหารฝ่ายนาโต้รวมทหารยูเครนสูญเสียไปแล้วกว่า 1 ล้านนายไม่ใช่หลายแสนนายหรือหลายหมื่นนายตามที่ผู้นำยูเครนอ้างในทางสงครามนั้นคำว่าสูญเสียทหารหมายความว่าจำนวนที่เป็นปุ๋ยและบาดเจ็บพิการรวมกันเพราะถือว่าสูญเสียกำลังรบไปแล้วโดยจำนวนบาดเจ็บสาหัสจะคูณ3เท่าทหารในถุงซิปเสมอหมายความว่าทหารฝ่ายนาโต้จะบาดเจ็บสาหัสและพิการอีก 1.53 ล้านนายยังไม่รวมบาดเจ็บทั่วไปจำนวนที่รัสเซียประกาศกับจำนวนที่โปแลนด์ประกาศจึงสอดคล้องกันทั้งสองฝ่ายทหารอาชีพยูเครนก่อนสงครามมีราว 250,000 นายเกณฑ์เพิ่มอีก 1 ล้านนายบัดนี้หมดสต็อกไปแล้วต้องเกณฑ์ทหารหญิงยูเครนส่งไปปกป้องนาโต้ช่วงที่ยังหาผู้ชายทดแทนไม่ได้ที่ฝรั่งเศสส่งทหารเพิ่ม 2,000 นายก็เพื่อทดแทนสต็อกเดิมช่วงที่รอชาติอื่นส่งทหารไปสมทบนั่นเองรัสเซียสั่งให้ผลิตเพิ่มและทิ้งระเบิดทางอากาศยักษ์ FAB-3000 ขนาด 3 ตันใส่ทหารฝ่ายนาโต้ระเบิดประเภทนี้แต่ละลูกมีอานุภาพน้องๆระเบิดนิวเคลียร์ขนาดเล็กแต่ไม่มีสารกัมมันตภาพรังสีเพียง1 ลูกสามารถทำลายทหารได้กว่า 4 กองพันภาคพื้นดินแม้หลบในตึกอาคารหรือบังเกอร์ก็ไม่รอดเพราะแรงอัดกระแทกมหาศาลอวัยวะภายในจะแหลกหมดจะต้องมีฝ่ายนาโต้ระเหยไปอีกมากมายวันที่ 22 มีนาคม 2567 กองทัพรัสเซียมุ่งกำจัดทหารฝรั่งเศสสหรัฐอังกฤษเยอรมนีทั่วดินแดนยูเครนใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดใหญ่โจมตีขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกโดรนพลีชีพทำลายอาคารกองพันจู่โจมกระทรวงมหาดไทยยูเครนในเมืองหลวงกรุงเคียฟทำลายโรงผลิตไฟฟ้าทั้ง 11 แห่งทิ้งระเบิดโรงงานผลิตโดรนของนาโต้ทำลายอาคารพร้อมทหารนาโต้ในโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนดานิโปรโดยตัวเขื่อนไม่ให้พังสั่งเรือดำน้ำกองเรือแปซิฟิกทดสอบยิงขีปนาวุธร่อนนำวิถีคาลิปในทะเลญี่ปุ่นเตรียมพร้อมรับคำสั่งโจมตีฐานทัพสหรัฐทุกแห่งผสานกับขีปนาวุธเกาหลีเหนือประธานาธิบดีเซเลนสกี้ผู้นำยูเครนตำหนิว่าอาวุธนาโต้ไม่ดีพังไปหมดแล้วจึงขอเงินและอาวุธเพิ่มอีกพลเรือเอกร็อบพาวเวอร์ฝ่ายบริหารสภานาโต้ขอให้พลเมืองเตรียมพร้อมทำสงครามให้เตรียมสต็อกน้ำดื่มแบตเตอรี่ไฟฉายและวิทยุเพื่อความอยู่รอดในช่วง36 ชั่วโมงแรกหากวันใดรัสเซียโจมตีอาวุธร้ายแรงใส่เป้าหมายต่างๆต่อชาตินาโต้วิเคราะห์ว่าจุดเริ่มต้นสงครามโลกหมายความว่ามีหลายประเทศส่งกองทัพทหารและอาวุธเข้าสู้รบกันรัฐบาลทั้งสองฝ่ายประกาศอย่างเป็นทางการมีทหารเป็นปุ๋ยและบาดเจ็บจำนวนมากจึงเข้านิยามดังกล่าวจุดเริ่มต้นมหาสงครามครั้งนี้เกิดในยุโรปเหมือนกับครั้งที่1และ2ทุกประการฝ่ายตะวันตกจะก่อการร้ายรุนแรงในกรุงมอสโกเพื่อยั่วยุในระยะต่อไปให้รัสเซียโจมตีขีปนาวุธ
ขยายสงครามวงกว้างไปสู่ยุโรปที่รัฐบาลนั้นชักใยและส่งทหารขยายไปยังตะวันออกกลางแอฟริกาเอเชียตะวันตกตะวันออกและอาเซียนโดยระยะนี้มักใช้เวลาบ่มสถานการณ์ต่างๆเป็นปีฝ่ายสหรัฐและยุโรปจะใช้มุกเหมือนมหาสงครามครั้งก่อนคือบีบบังคับชาติทั่วโลกและอาเซียนให้ส่งทหารและอาวุธไปช่วยตนลุยออกหน้าไปก่อนได้เลยกับรัสเซียจีนอิหร่านและเกาหลีเหนือโดยสหรัฐรับประกันจะมายืนเคียงข้างแอบด้านหลังเสมอไม่ต้องกลัวพร้อมขายอาวุธราคาแพงบริการจัดไฟแนนซ์สินเชื่อครบวงจรอย่างแน่นอนดูจบแล้วโปรดให้กำลังใจทำเรื่องใหม่โดยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้พร้อมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดบทวิเคราะห์ตอนต่อไป